ผู้ร้ายบทที่24ถูกทำโทษหลังจากไล่แม่กลับไปพามก็ลากคิระที่เดินไปส่งแม่ของเขาที่ประตูเข้ามาคุยกันให้รู้เรื่องด้วยความโมโหคิระเซซัดแซดตามแรงดึงของพามจนเมื่ออีกฝ่ายปล่อยมือนั่นแหละเขาจึงถูกผลักให้นั่งบนโซฟาทันทีนายทำบ้าอะไรของนายไปรับปากแม่ทำไมพามตะคอกใส่คิระจะลุกก็ถูกพามกดเอาไว้เขาได้แต่ถอนใจผมคิดว่าคุณควรไปฮะทำไมพามตะคอกซ้ำอีกผมไม่รู้หรอกนะว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างอะแต่อย่างน้อยคุณควรให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ครอบครัวใหม่ฝั่งแม่กับให้โอกาสพ่อเลี้ยงของคุณไม่ใช่เหรอฮะฉันจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็ไม่ใช่เรื่องของนายผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของผมซะหน่อยแต่ผมแค่ให้ความเห็นในฐานะคนนอกที่เผอิญถูกคุณใช้เป็นไม้กันหมาก็แค่นั้นคิระเถียงไม่พอยังตั้งท่าลุกขึ้นแต่ถูกพามผลักลงไปนั่งตามเดิมฉันไม่สั่งก็ไม่ต้องแสพามเค้นเสียงดุอีกคราวนี้คิระกระตุกยิ้มเยาะเงยหน้าขึ้นจ้องดวงตาชายหนุ่มเนิ่นนานก่อนจะเป็นฝ่ายหลบตาแล้วพูดลอยๆก็จริงของคุณฮะงั้นเชิญคุณหนูตามสบายได้เลยนะฮะพามนิ่งไปก่อนจะชักสีหน้าไม่พอใจแล้วดึงแขนคิระที่ตั้งท่าลุกหนีอีกเป็นหนสองให้นั่งลงก่อนจะพาตัวขึ้นทาบทับไม่ให้อีกฝ่ายลุกจากโซฟาเด็กหนุ่มไม่ทันระวังจึงหงายหลังลงไปทันทีเฮ้ยคุณจะทำอะไรของคุณอีกแล้วเนี่ยก็จะสั่งสอนเด็กสู่รู้ยังไงแต่คุณไม่มีเหตุผลเองอะแล้วนายมีนักหรือไงอย่างน้อยผมก็พูดรู้เรื่องกับคุณนั่นแหละคิระแย้งพามกัดฟันกรอดเพราะขัดใจที่ถูกต่อว่าจึงตรึงข้อมือคิระทั้งสองข้างขึ้นเหนือหัวจนดิ้นไม่หลุดเห็นสีหน้าตระหนกของคิระเขาก็ยิ้มเยาะด้วยความหมั่นไส้เป็นไงยังจะดิ้นได้ไหมคุณไม่มีเหตุผลอะอะไรก็ใช้กำลังชาติก่อนเกิดเป็นนักมวยแล้วไงสงสัยชาติก่อนฉันคงเกิดเป็นนักมวยปั้มละมั้งวันนี้ถึงอยากปั้มนายเฮ้ยไม่ได้คิระดิ้นรนใต้ร่างพามแต่อีกฝ่ายยังไม่หยุดตรึงข้อมือเขาก็คงเหลือแค่สองเท้านี่แหละที่จะใช้ช่วยเหลือตัวเองได้พามเห็นดังนั้นก็ใช้เข่าตรึงขาสองข้างของคิระอีกให้ราบไปกับโซฟาทำให้เด็กหนุ่มกระดิกตัวไปไหนไม่ได้คิระรู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาทันทีหากจู่ๆพามคิดจะทำอะไรมากๆกับเขาแบบคืนนั้นที่ทำกับผู้หญิงคนนั้นล่ะไม่ได้คิระอ่อนลงหวังใช้น้ำเย็นเข้าลูบพอเขาเลิกขัดขืนพามก็ค่อยๆคลายแรงกดที่ขาทั้งสองข้างลงและตรึงมือคิระไว้หลวมๆก่อนจะก้มหน้าลงมาคิระเม้มปากหลับตาปีแล้วหันหน้าหนีแก้มจึงเฉียดริมฝีปากพามไปนิดเดียวอันตรายหากปล่อยให้พามทำแบบนี้กับเขาบ่อยๆคิระเกรงว่าอาจจะเพี้ยงพามเข้าสักวันเพราะตอนนี้เขาก็รู้สึกหวั่นไหวไปกับพามลึกๆแล้วบ้าที่สุดคิระสายหน้าแรงๆไล่ความคิดไม่รักดีออกแต่พามโน้มหน้าลงมากระซิบจำไว้นะคิระว่าเหตุผลของฉันไม่ได้มีไว้ให้เรื่องไร้สาระของคนไม่สำคัญอย่างนายผมรู้หรอกนะว่าตัวเองไม่ได้สำคัญไม่ต้องมาย้ำบ่อยเลยฉันก็จะบอกไว้เผื่อนายลืมผมไม่ลืมหรอกแต่ผมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นในมุมที่คุณต้องการให้เป็นไม่ใช่เหรอฮะไม่ใช่พามตอบห้วนๆนายห้ามทำอะไรนอกเหนือคำสั่งฉันนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้งั้นผมก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละเพราะผมไม่ได้เป็นอะไรกับคุณนี่ปล่อยผมนะไม่ปล่อยคุณจะวุ่นวายอะไรกับผมนักหนาเนี่ยคิระเริ่มหงุดหงิดฉันจะสั่งสอนนายพูดจบพามก็ก้มลงจูบคิระอย่างลืมตายเด็กหนุ่มขัดขืนอยู่เพียงครู่ก็แพ้ให้กับรสเสน่หาที่พามปนเปื้อจนได้เขาได้แต่นอนนิ่งอย่างจำยอมแล้วจะทำอะไรก็ทำเหอะเขาเหนื่อยเหลือเกินที่ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรได้เลยจู่ๆพามก็ถอนจูบแล้วถามทำไมไม่ดิ้นแล้วผมมีสิทธิ์ด้วยเหรอคิระถามกับเสียงเบาหวิวไม่มีแล้วพูดทำไมคิระพูดไปใจก็วูบหวงเป็นบ้า
ทำไมคำพูดของพราหมณ์ถึงทำให้เขาน้อยใจได้ขนาดนี้นะคำก็คนไม่สำคัญคำก็คนไม่มีสิทธิ์แน่ล่ะก็ชีวิตของเขาถูกซื้อด้วยเงินของพราหมณ์นี่จะมีสิทธิ์มีเสียงอะไรให้ตายก็ยังไม่มีสิทธิ์เลยมั้งฉันนึกว่านายจะน่าสนุกกว่านี้ที่แท้ก็น่าเบื่อเหมือนคนอื่นนั่นแหละพราหมณ์สะบดก่อนจะผุดลุกขึ้นถอดผ้าขนหนูออกจนคิระเบือนหน้าหนีพอพราหมณ์เห็นก็เอ่ยเยาะๆขณะกำลังสวมกางเกงนอนอันที่จริงเขาก็นึกแปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกันเพราะหากเป็นเวลาปกติแล้วไม่มีใครที่ไหนกล้าปฏิเสธคนอย่างเขาได้มีก็แต่เด็กคนนี้เท่านั้นล่ะนึกว่าฉันจะทำอะไรนายงั้นสิไม่นึกคิระเสียงแข็งจ้องพราหมณ์ด้วยแววตาแข็งกร้าวก็ดีอย่ามารักฉันอย่ามาทำห่วงใยล่ะเฮ้ยห่วงใยเหรอไอ้คนมั่นหน้าเอ้ยคิระด่าให้นี่นายกล้าด่าฉันเหรอคิระกัดฟันกรอดเขาไม่ตอบโต้อีกฝ่ายด้วยคำพูดแล้วเพราะดูท่าว่าคุยกันยังไงก็ไม่รู้เรื่องโดยไม่รู้ตัวหมอนหนุนใบใหญ่ก็ลอยละลิ้วจากมือคิระมาโปะใส่หน้าพราหมณ์อย่างแรงโดยอัตโนมัติพราหมณ์ที่ไม่ทันตั้งตัวถึงกับเซก็โดนคิระผลักอกออกห่างรัศมีประตูอีกน้อยไอ้หมอนี่ช่างกล้านักจะไปไหนคิระไปหางานทำไงคุณจะได้ไม่ต้องทนมาเห็นหน้าผมแล้วเงิน3 ล้านของฉันล่ะพราหมณ์เยาะอย่างนายคงไม่มีปัญญาหรอกมั้งโว้ยคิระสะบดด้วยฉุนขาดอยากชกอีกฝ่ายสักหมัดถ้าไม่ติดว่าจะสร้างความเดือดร้อนให้ลุงกับป้าเขาไม่มีทางทนแต่พราหมณ์ไวกว่าแค่คิระบิดลูกบิดประตูห้องพราหมณ์ก็ปัดมือออกแล้วเอาตัวขวางไว้อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนเอ๊ะแต่คุณไม่มีสิทธิ์กักขังผมนะฉันบอกให้อยู่ที่นี่พราหมณ์ย้ำกี่วันล่ะคิระถามกลับหน้าตาขึงขังจริงจังก่อนจะยื่นคำขาดถ้าไม่บอกเหตุผลผมก็ไม่อยู่นะจะไปหาเงินใช้หนี้ไอ้เจ้าหนี้หน้าเลือดก็ได้งั้นเอางี้นายอยู่ที่นี่จนถึงวันจันทร์ก็แล้วกันพราหมณ์ต่อรองเสียงอ่อนลงคิระนับนิ้วก็ตาโตโหอีกตั้ง3 วันเลยนะคุณจะให้ผมอยู่ทำอะไรที่นี่อ่ะเผื่อมีอะไรเรียกใช้แล้วก็พราหมณ์หยุดคำพูดไว้แค่นั้นก็อึกอักอะไรฮะวันเสาร์เราค่อยไปสมุยก็แล้วกันคิระตาค้างแสดงว่าพราหมณ์ยอมใจอ่อนไปงานแซยิดพ่อเลี้ยงของเขาแล้วสินี่คุณพูดจริงป่ะเนี่ยอย่าหลอกผมนะอยากไปมากเหรอผมไม่เคยไปเลยอยากไปนะคุณคิระเร่งเร้าขอคำตอบพราหมณ์พยักหน้าก็ได้ถือซะว่าสงเคราะห์เด็กไม่เคยไปเห็นทะเลที่สมุยก็แล้วกันคิระฟังแล้วก็ยู่หน้าแต่ก็ดีใจลึกๆที่พราหมณ์ใจอ่อนกับเขาบ้างสักนิดแล้วก็ยังดีนะถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวอย่างน้อยพราหมณ์ก็มีทั้งพ่อและแม่ถึงแม้ทั้งสองจะเลิกราไม่ได้รักใคร่ใยดีกลมเกี่ยวกันแต่ผู้เป็นพ่อดูจะติดเผด็จการอยู่สักหน่อยพอๆกับลูกแต่คิระคิดว่าลึกๆแล้วไม่มีพ่อแม่ที่ไหนไม่รักลูกพราหมณ์ก็ไม่ได้เป็นคนแข็งกระด้างเกินไปอย่างน้อยพราหมณ์ก็ใช้เขาเป็นข้ออ้างเข้าหาครอบครัวฝ่ายแม่ได้ไม่เสียเชิงนักล่ะแต่คิระก็ถึงกับเซ็งเพราะเช้าวันต่อมาพราหมณ์ก็ขังเขาไว้ที่คอนโดจริงๆนี่ใจคอจะไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลยหรือไงนะเนี่ย